างหลังนะนี่เอาอันนี้ลูกปูด้วยดิตอนนี้มันเป็นภาพแบบอยู่ในข่ายพระก็เลยมาเกิดถึงอันนี้เพิ่นอยากเป็นพระก็ยังก่อนเนาะให้เป็นก่อนที่บวชพระบวชหนักก่อนนี้เนาะนั่นล่ะเพิ่นก็เคยแปลงเป็นพระกันล่ะตามประวัติก็ได้พญานาคแต่ว่าเมื่อขาดสติแล้วก็เป็นตัวพญานาคคือเก่าอันนี้ลูกปูน่าจะเป็นสมาธิธรรมบอกไปเลยเดี๋ยวนี้ ปั๊บผมมันลายบุกบุกไอ้ใครพักนี่ใกล้ๆซ่อมไปซ่อมนะว่าสิไปอันนั้นอยู่ว่าสิไปอัดก่อนบ่ได้เข้าสว่างเห็นแล้วเนาะภาพนิ่งไว้เดี๋ยวจังเอาภาพนิ่งไว้ก็ได้เดี๋ยวจังถ่ายไล่หนึ่งก็ได้ครับนะอันนี้ภาพยางามๆเลยงาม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  ลูกยานะครับงามปั่นงามอาทิตย์ปั่นแบบเป๊ะๆเลยแต่หัวพญานาคอาจจะหันไปทางนึงนะตัวพญานาคก็ยังเล็กแบบป่ะอยู่ระดับเขาจะวาดมาเด้พอทุกเขาจะฟังแล้วเขาจะหูจักเลยเด้ผมเบิ้งที่ผมก็ว่า8481แล้วพอทุกเขาจะฟังเขาจะหูจักเลยเด้ก็ได้ออกแบบให้เบิ้งเด่นสร้างเอาเก่งปานนั้นสร้างพระเจ้าเขียนออกมาเลยเขียนออกมาเลยเพิ่นจินตนาการเลยจินตนาการออกมาเลยแต่หัวก็คือยังปูเฮานี่แหละสร้างที่ว่าปั่นปูยาเฮานี่แหละสร้างผู้เดียวกันบ่คะกับประตูโค้งเฮานี่บ่คะสร้างผู้อื่นเฮ็ดบ่ได้มาหลายปานใดก็เฮ็ดบ่ได้แสดงว่าเพิ่นให้ผู้นี้ปั่นแม่นบ่เจ้าค่ะเดี๋ยวจังถ่ายภาพนิ่งก็ได้เนาะครับเดี๋ยวจังถ่ายภาพนิ่งก็ได้แต่ว่านี่ลายเส้นเพิ่นเด่นบ่แม่นลายเส้นอาตมาเด่นเป็นเลขแล้วทางเพิ่นแบบว่าสังวนนี่ก็สิแล้วว่าซั่นมันก็เลยเห็นมันเป็นภาพนี่ก็สิมันน่ะแม่นอาตมาสิบอกว่าย่าอายุประมาณเท่านี้ปู่อายุประมาณเท่านี้เพิ่นสิอยู่หม่องมีหินจักหน่อยเด้อค่ะใส่เสื้อธรรมดาเฮาเสียแขนสั้นปู่นี่หัวโล้นเด้อย่านี่ผมสั้นหยังเราสิเฮ็ดออกเลยเราสิวาดออกมาเลยบ่ได้เฮ็ดให้เราเบิ่งนี่เขาเก่งเขาเรียนมามันไปเองเลยที่แรกเขาสิว่าเขาว่าสิบ่วาดให้อาตมาเลี้ยวไว้ดอกบัดทีนี้เขาว่าเขาเฮ็ดงานทางอื่นว่ามันรับงานหลายไว้ฝันแล้วเว้ยฝันว่าได้เปิดสมุดออกมาสมุดที่เราเขียนไหมที่เรามาเขียนอายุปู่ประมาณเท่านี้อายุย่าประมาณเท่านี้ย่าต้องไปจังซี่มากี่สมุดที่เขาออกแบบไหมที่มาสัมภาษณ์อาตมานะว่าให้วาดแบบใดนะเราฝันว่าสมุดนานๆแต่ว่าเราเปิดไปพอหน้าปู่กับย่าเลยนะเปิดปุ๊บเลยเราขนลุกขนพองเลยโอ้ยบ่เขียนบ่ได้แล้วต้องได้เฝ้าเฮ็ดให้เพิ่นเหมือนกันเพราะว่าเรารับงานหลายนะรับหลายวันนะเขียนภายใน2 มื้อคราวเดียวสร้างอยู่ไสบ่ค่ะปู่สร้างบ้านเฮานี่สร้างบ้านนี่แหละอยู่สว่างเฮานี่แหละอยู่บ้านคำสะอาดเขาให้ลูกน้องเขามาขัดสีผ้าอันเดียวกันนี่แหละทีมงานเดียวกันทีมงานเดียวกันนะ เขียนงานเนาะงานเดียวกัน แต่ว่ากันเป็นองค์พญานาคอยู่ประตูงามครับผมก็องค์เดียวกันครับอันเดียวกันสร้างองค์เดียวกันงามมีเสียนด้วยกันเด้สังเกตเบิ่งปู่กับย่าเสียงมาแบบเดียวแม่นมีเสียนน้อยๆอีกนะเดี๋ยวยังถ่ายภาพนิ่งเอาได้เนาะอย่าทำมาลงยันเอาเลยเปิดพัดลมดับประเด็นเรียนน้ำมันให้เอาไปถ่ายภาพนิ่งก่อนเนี่ยอันนี้ทำไปจะมาก็ได้ถ่ายภาพนิ่งเอาจังครับอันไปอัดกรอบกับใครอยู่จนกี่
เราออกแบบมาได้ถือเลยเยี่ยมครับเยี่ยมเนี่ย พูดนะแต่ละเนี้ยพูดนะเดี๋ยวไป ใส่ของก็สิงาม เราว่าวันอื่นไฟใหม่ที่เขาแต่มุนมั้ยเขาจะอยู่นี่แล้วนะว่าเดี๋ยวไปที่วันอื่นก่อนไฟใหม่หมดเลย แสดงว่าคนไหนเฮ็ดได้อยู่นี่เนาะครับ แต่มันมุนมั้ย เอาไปจ้ะเอาอีกไหมเอาอันนี้อ่ะ คล้ายๆกับยุคพญานาคของกันเลย แม่นอยู่ครับ คล้ายเลยพวกนี้ ลิขสิทธิ์ด้วยค่ะท่านผู้ชมมี2 เอา แผ่น ละ ลิข ชิ้ สิ น ท เท่า ธิ์ นั้นนะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะลายเซ็น อย่างผมที่ทำกับผมนี่หมอติดต้องได้เช่นเรา เอาสักคนลายเซ็น คนโอกาสนาการสมที่โอกาสนาการสมการเงินที่เราทำโซสัมสุโรกุสัพพะนโมพุทธายะนโมพุทธายะนโมพุทธายะปะกะสะปะจะคะนะเมตินะเมตังพุทธังธัมมังสังฆังยะติสัพพะโรมาพุทธสัมมิโสอาสังวิสุโรกุสัพพะนโมพุทธายะนโมธัมมายะนโมสังฆายะติติตังธัมมังนามิโสมังคันติสุติเงินดอกเบี้ยบังเงินดอกเบี้ยมาจะมาสิริโภคปฏิทินปฏิทินปฏิทินเมฆาสังฆายะนโมพุทธังฆายะนโมพุทธสัมมิโสสัมมิโสกุสัพพะยะโมธัมมายะนโมสังฆายะติติตังพุทธังธัมมังสังฆายะติสัพพะโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสกุสัพพะนาคาสักตังเทวนังสันติโอกาสนาคาสักการยะนาคุสมังการยะตินามาพุทธสัมมิโสสัมมิโสกุสัพพะนโมพุทธายะนโมธัมมายะนโมสังฆายะติติตังพุทธังธัมมังสังฆายะอาสากตังเทวนังสันติโอกาสนาคาสักมังการยะนิโอกุสุมังการยะติสักการยะนาคุสมังการยะตินามาพุทธสัมมิโสสัมมิโสกุสัพพะนโมพุทธายะธัมมายะสังฆายะตาคาสุมังการยะติสักการยะสันติโอกาสนาอาจาเดติเดตังพุทธังธัมมังสังฆายะติสัพพะโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสกุสัพพะนโมพุทธายะนโมธัมมายะนโมสังฆายะเดติเดตังพุทธังธัมมังสังฆายะติสัพพะโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสกุสัพพะนโมพุทธายะนโมธัมมายะนโมสังฆายะเดติเดตังพุทธังธัมมังสังฆายะติสัพพะโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสกุสัพพะนโมพุทธายะนโมธัมมายะนโมสังฆายะโอกาสโอกาสนาคาสุมังการยะตินามาพุทธสัมมิโสสุโรกุสัพพะนโมยะอันเดสะโกโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสกุสัพพะนโมพุทธายะนโมธัมมายะนโมสังฆายะเดติเดตังพุทธังธัมมังสังฆายะติสัพพะโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสพุทธะมุขะนโมพุทธายะธัมมายะนโมสังฆายะตินะเมตินะโมพุทธายะนะมาพุทธายะภะคะสะมะจะคะนะเมตินะโมพุทธายะนะมาปะดาสะภะคะสะมะจะคะนะเมตินะโมพุทธายะนะมาปะดาภะคะสะมะจะคะนะเมตินะโมพุทธายะนะมาปะดาภะคะสะมะจะคะนะเมตินะโมพุทธายะนะมาปะดาภะคะสะมะจะคะนะเมติพุทธายะนะมาปะดายะนะมาราจาภะคะสะมะจะคะนะเมตินะโมพุทธายะนะมาปะดาภะคะสะมะจะคะนะเมตินะโมพุทธายะนะมาปะดาภะคะสะมะจะคะนะเมตินะโมพุทธายะนะมาปะดาภะคะสะอาจาคะนะเมตินะโมพุทธายะนะมาปะดาภะคะสะมะจะคะนะเมตินะโมพุทธายะนะมาปะดาภะคะสะมะจะคะนะเมตินะโมพุทธังธัมมังสังฆังยะติสัพพะโรมาพุทธสัมมิโสอาสังวิโสโรพุทธะภะคะนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะเดติเดตังพุทธังธัมมังสังฆังยะติสัพพะโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสโลกุสัพพะนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะเดติเดตังพุทธังธัมมังสังฆังยะติสัพพะโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสโลกุสัพพะนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะโอกาสะโอกาสะนาคาคาคาเสดะโสโกโสปุตตังเทวนังสันติโอกาสะนะนาคาสังฆตังเทวนังสันติโอกาสะนะปุปุกะกะติเตติสักการยะนะมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสโลกุสัพพะนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะเดติเดตังพุทธังธัมมังสังฆังยะติสัพพะโรมาพุทธสัมมิโสอสังวิสุโรกุสัพพะนะโมพุทธายะธัมมายะสังฆายะเดติเดตังพุทธังธัมมังสังฆังยะอันเดสะโกโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสโลกุสัพพะนะโมพุทธโมสังโฆยะเดสะโกโรมาพุทธสัมมิโสอสังวิสุโรกุสัพพะนะโมพุทธายะนะโมปะทายะปะกะสะปะนะเมตินะโมพุทธายะนะมะปะทายะยะปะกะสะปะจะคะนะเมตินะโมพุทธายะนะมะปะทายะปะกะสะปะจะคะนะเมตินะโกโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสโลกุสัพพะนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะเดติเดตังพุทธังธัมมังสังฆังยะติสะโกโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสโลกุสัพพะนะโมพุทธายะธัมมายะสังฆายะเดติเดตังพุทธังธัมมังสังฆังยะติสะโกโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสโลกุสัพพะนาคาสะกะตังเทวนังสันติโอกาสะโอกาสานาคาสะกะตังเทวนังสันติโอกาสานาคาสมังกัลยติโสมังโลกังปะปะเดนตุปามุตโตวัจจันติมาราชาโนราชานะราชานังกังคีกาโสโกสมังกัลยตินะมาพุทธสัมมิโสสัมมิโสโลกุสัพพะนะโมพุทธายะ
ธรรมายะนะโมสังฆายะเตติเตตังพุทธังธัมมังสังฆังยะเตสะโกโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิสุโรพุทธะปุพพะนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะอภิวานาคาสมังกัลยันติสมังโลกังปมาเตตุภามุตโตวจันติมาราชานุราชนะราชนังกังเกียสะกัตังเทวนังสันติโอกาสนะอุปุตุมังกัลยันตินาคาสมังกัลยันติโอกาสนะพุทธสัมมิโสสัมมิสุโรพุทธะปุพพะนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะเตติเตตังพุทธังธัมมังสังฆังยะเตสะโกโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิสุโรพุทธะปุพพะนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะเตติเตตังพุทธังธัมมังสังฆังยะเตสะโกโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิสุโรพุทธะปุพพะนะโมพุทโธนะโมสังโฆยะยะสามัญเตสะโกโรปุสัมมากัลยันตินะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะนาชาลิติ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 นาเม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 ตินาชาลิติเอานี่คือตรงนี้แล้วนะโมพุทธายะนะโมปะระจะปะกะสะปะจะคะนะเมตินะพุทธังธัมมังสังฆังยะเตสะโกโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิสุโรพุทธะปุนาคาสังฆะเลยนะคาสังฆะเตเตสะโลมานะคาทันตาตะโจตันตาเยสะโลมานะคาทันตาเจสะโลมาตะโจตะโจตากะตังเจกากาโสมังกะระยันติสุโภโภปะตากะเจติติติกะสุมังกะระยันติโอคาสะกะสะกะดะยะนะอุปสุมังกะระยันติสักกะเตเปนากาโสมังกะระยันติโสมังโลกังพระพาทินทัวพามุโตปจันติมาราชานุราชนะราชนังกังเกสะนากาโสโกวานังสันติสัพพุริโสอาโปวาโยเตโสนะอันติสโกโรมาพุทธสัมมิโสสัมมิสุโรพุทธะปุพพะนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะเตติเตตังพุทธังธัมมังสังฆังยะอันติสโกโรมาพุทธสัมมิโสไปแล้วตัวนี้เดี๋ยวไปคือเขื่อนออกนี่โอกาสนากาสมังกะริยันตินากาสุมังกะริยันติโสมังโลกังปะปะเตตุปะมุตโตปะจันติมาราชาโนราชนะราชนังกาสะกะระยะนังกุสุมังกะริยันตินะโมพุทธายะนะมะปะระจะภะคะสะปัญจคะนะเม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 ติโมพุทธายะนะมะปะระจะภะคะสะปัญจคะนะเมตินะโมพุทธายะนะมะปะระจะภะคะสะปัญจคะนะเมติเตสะโกโรโกสุมังกะริยะนะกาสะกะระยะนะโกสุมังกะระยะเยกะสังกะระยะนะมะโกสุมังกะระยะนะมะโกสุมังกะระยะนะมะโกสุมังกะระยะนะมะกะสังกะระยะนะกะสุมังกะระยะนะมะกะสังกะระยะนะโกสุมังกะระยะนะมะโกสุมังกะระยันติโอกาสนะกาสุมังกะระยันติโสมังโลกังปะปะเตตุปะมุตโตปะจันติมาราชาโนราชนะราชนังกังกาสะกะระยะนะโกสุมังกะระยันติโอกาสนะกาสะมังกะระยะนะมะโกสุมังกะระยะนะมะกะสังมังกะระยะนะมะโกสุมังกะระยะนะมะโกสุมังกะระยันติโอกาสนะกาสมังกะระยันตินาคาโสมังกะระยันติโสมังโลกังปะปะเตตุปะมุตโตปะจันติมาราชาโนราชนะราชนังกังกาสะมังกะระยันติโอกาสนะกาสุมังกะระยันติโสมังนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะนาทีนาคานาโคนาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลโสมังกะระยันติขอบารมีปู่ผู้ชงนาคราชก็ดียิริโสนาคราชก็ดียาสีปทุมมานาคราชก็ดีปุยาทาเสด็จนาคราชก็ดีอนันตนาคราชก็ดีโสมังกะระยันติสุปันตนาคราชก็ดีเทวนาคราชก็ดีหญิงสานาคราชก็ดีโสมังกะระยันติผู้ชงนาคราชก็ดีสัมมากัลยันติวิรูปักเขนาคราชก็ดีวิรูปักโขนาคราชก็ดีถ้ามาหลดต้มน้ำมันเอาเทสลงสีมันหลดแตกไปไม่ได้นะทีเดียวได้จานเลยใช่เลยครับอาจารย์รวมมันมาหานะตรงๆนะคือพวกว่าคือจะได้มีเหรียญจักเหรียญอยู่ข้างในนี่จะค่ะ ยุ่งนับบ่ได้นับ เหรียญเท่าใดอยู่หั่น เห็นหันจากบ้านบ่ได้ มี นับ เหรียญจักบาทถามผู้มีเหรียญเท่า ก็ ใด ไป กั เอา น น้ำใส่เอาไปคั่วเอายันบ้านกับพื้น เอาเหรียญใช้ดอกกุหลาบ โอ้9เหรียญมีอยู่9เหรียญนี่คือหัวมังกรแต่เนาะบานนี่คือหัวมังกร ไก่ โอ้ยท่านผู้ชมค่ะ หัวมังกรแดงแม่นบ่แม่นมันไก่หัว อันนี้เป็นเลข6ก็ได้เลข1ก็ได้เลข0ก็ได้
ได้ เลขเก้าก็ได้ เลขแปดก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เจ๊ตังดูเอานะคะว่าน่าจะอ่ะอันนี้มันเงื่อนขึ้นเนาะอันจนบ่ลอยน้ำเลยเด้ตัวที่เหมือนเลขแปดนี่มันฟูน้ำมาขึ้นมาข้างหนึ่งอ่ะมันไม่จมน้ำมาข้างหนึ่งนี่ดีได้มันลอยขึ้นมาข้างบนเลยนะท่านผู้ชมเตียวเด้อค่ะเดี๋ยวเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะมีปากมีตา นี่เลขแปดเลขหนึ่งหรือว่าเลขเก่าเลขหกสมกระใสค่ะผู้ใดหูคอมเมนต์นะคะเด้อผู้ใดรู้คอมเมนต์นะโชคลาภแบ่งปัน ใน กัน เลข นะคะ 160190198ท่านนี้7ท่านนี้7เห็นปะทั้งไอ้เนี่ยเห็นปะ แม่ค่ะตอนแรกนึกว่าเป็นเลขเจ็ด จอจานกับเจ็ดเจ็ดเจ็ด มันเป็นเลขเจ็ดเลยอะ 7เป็นจอจานนั่นล่ะเนี่ยจอจานก็7เห็นปะจอจานที่ไอ้เห็นปะเนี่ยจอจาน แม่นบ่หัวมังกรเป็นเจ็ด นี่จอจานเห็นปะ จอจาน จอจานแล้วหัวตัวนี้ก็เป็นเลข7เนี่ย แต่ว่าตัวนี้คนมั่นใจว่าหนึ่งกับหกนี่แหละ เออ หนึ่งกับหกแล้วก็มีเลขแปดเลขศูนย์มั่นใจค่ะท่านผู้ชมใครเห็นคอมเมนต์ด้วยนะคะพระเทืองตัวใดพระเทือง พอเทืองมองไม่ออกให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้ดุลพินิจดูเอาเองนะครับ ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ลองส่องดูนะคะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นหยดน้ำตาเทียนนะครับหรือว่าขันน้ำมนต์ที่ปู่ได้ทำขันน้ำมนต์ขึ้นในวันนี้นะครับ ซึ่งหยดน้ำตาเทียนก็อาจจะเป็นโชคลาภกับท่านผู้ชมได้นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูเด้อเผื่อว่าบางท่านก็อาจจะมองเห็นไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าจะถามแอดมินก็มืดตึ๊บนะครับมืดตึ๊บครับก็ต้องใช้วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ เพราะว่าดวงคนเรามันก็ไม่เหมือนกันครับต้นทุนบุญไม่เหมือนกันขอให้ท่านใช้วิจารณญาณของท่านผู้สิทธิให้บาทที่นี่ มันทับ ปูจะตีให้นะคะท่านผู้ชมปูจะตีให้นะคะว่ามันจะเป็นตัวไหนนะคะ ปลาปลากับนี่นี่ปลาปลา ตัวปลาเป็นเก้าครับหรือเป็นแปด ปลาเด้อ ปลา อันนี้ก็กอไก่กับมีนี่ อืม จอไก่เป็น แปดเก้า นี่อย่างนี้อันนี้ไม่ยัง เพราะว่ามันจอจันนะครับ แล้วครู อาจารย์บอกคืออยู่ 7 8 9ว่า เอาหนูกับมีเลย เจ็ด พอมันทับกันเลย เรียงโตเลย ตอนเราเห็นนะเห็นอันนี้ปึ๊บมันมาทับอยู่ตรงนี้เด้จำได้อยู่แต่ว่าอันที่แรกมันมีตะกอไก่มานี่ ค่ะกอไก่บ่ อันที่แรกเลย กอไก่เป็นเก้าค่ะ แล้วก็มัดตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้ตัวที่สามบ่ที่สี่บ่ ครับ นี่ละ ไก่เป็นเก้า เก้าแปด เอาละเจ็ด เก้าแปดเจ็ด 789ไปเลยนะคะ มีเลขอยู่4ตัวที่แรกเป็นกอไก่ตัวที่สองเป็นปอปลามีน้อหนูน ต้องสังเกตแต่ละอันนะ จริงๆนะเลี้ยวเป็น มันหยดมาติดกันเลยเด้ตามจริงมีแต่ละอันเลย ต้องสังเกตแต่ตรงที่แรก เป็นเก้า แล้วต้องมี แท้ เนี่ย ตรงที่แรกตัวแรกเป็นหนึ่งตัวที่สองเป็นหนึ่ง แต่ว่าศูนย์กับแปดนั่น081มีแล้วก็เจ็ ท่า ด นผู้ชมคิดว่าเป็นตัวไหนก็ลองใช้วิจารณญาณดูเด้อมีกอไก่มีปอปลามีนอหนูแล้วก็มีจอจานนะครับ 0817อ่ะเป็นต่างตี4ตัวนี่แหละคนเอาไว้ทำ